สาวนิชาโพสต์เพลงบอกความรู้สึกพร้อมติดหัวใจสีดำหลังโตโน่ถูกโยงว่าแอบซุกเมียค่ะหลังตกเป็นประเด็นถูกโยงใส่ว่ามีเปอร์เซ็นต์จะเป็นคู่จิ้นในข่าวที่ลือหึงออกมาจากนักข่าวดังอย่างเต๋าทีวีภูว่าเรื่องคู่จิ้นนักร้องนางเอกที่ฝ่ายชายนั้นแอบซุกเมียไว้ที่คอนโดคนรู้กันทั้งซอยแต่น้องนางเอกเขาไม่เคยรู้มาก่อนจ้าซึ่งคอมเมนต์ชาวเน็ตหลายต่อหลายคนก็ใจตรงกันแน่ๆว่าน่าจะเป็นคู่ของโตโน่นิชาแน่เลยตั้งแต่ตกเป็นข่าวหนุ่มโตโน่ภาคินและนิชาก็ยังเก็บเงียบมาหลายวันแล้วค่ะยังไม่มีการออกมาเคลียร์ถึงเรื่องนี้แต่อย่างใดกระทั่งล่าสุดนี้สาวนิชาก็มีความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมค่ะด้วยการโพสต์ IG Story เป็นเพลงรักสุดอบอุ่นพร้อมติดอิโมจิหัวใจสีดำซึ่งแฟนๆโนนี้รู้ดีว่าเป็นอิโมจิแทนโตโน่ทำให้หลายคนนั้นแอบโยงให้ว่าเป็นสัญญาณที่ดีเพราะเพลงนี้แฝงไปด้วยความหมายที่บอกว่าไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนความรักที่ฉันนั้นมีต่อเธอได้ค่ะในขณะที่โตโน่เองก็ไม่ค่อยจะออกมาคอมเมนต์ใน IG สักเท่าไหร่นอกจากกดไลค์ก็จะเข้ามาคอมเมนต์ในภาพล่าสุดที่นิชาลงว่าสบายตานั่นเองค่ะก็เล่นเอาแฟนๆนั้นใจชื้นขึ้นเป็นกองว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นไม่น่ามีผลกระทบต่อทางคู่อย่างแน่นอนค่ะ